ฤดูใบไม้ผลิปี 1874 ในทวีปอเมริกาเหนือเป็นฤดูที่ผู้คนเชื่อว่าความหวังกำลังงอกขึ้นพร้อมพืชผลใหม่ทุ่งหญ้าที่เคยถูกทิ้งให้รกร้างกลับกลายเป็นแผ่นดินแห่งสัญญารัฐบาลประกาศให้ใครก็ตามที่กล้ามาหาบ้านใหม่ในดินแดนนี้ได้รับที่ดินฟรีหลายหมื่นครอบครัวเดินทางจากตะวันออกสู่ตะวันตกด้วยเกวียนเก่าๆโดยเชื่อว่าตนเองกำลังเดินเข้าสู่อนาคตที่ดีกว่าบางคนหนีความยากจนบางคนหนีสงครามกลางเมืองที่เพิ่งจบลงได้ในไม่กี่ปีบางคนต้องการเริ่มต้นใหม่เพราะสูญเสียครอบครัวในโรคระบาดและดินแดนกว้างใหญ่ที่ไม่มีผู้คนนี้คือคำตอบเดียวที่พวกเขามีแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าผืนดินที่พวกเขาหว่านเมล็ดลงไปนั้นได้ทับอยู่บนรังเพาะพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่สามารถลบทั้งเมืองหายไปได้ในวันเดียวสิ่งมีชีวิตที่ตามประวัติศาสตร์ไม่เคยแสดงพลังที่แท้จริงให้มนุษย์เห็นมาก่อนเลยตั๊กแตนภูเขาร็อกกี้มีอยู่ในทวีปนี้มานานหลายพันปีมันมีวงจรชีวิตที่ผูกกับการละลายของหิมะที่เชิงเขาร็อกกี้พวกมันวางไข่ในดินแดงแช่แข็งบางจุดที่อุณหภูมิและความชื้นพอดีกันอย่างประหลาดเป็นพื้นที่เฉพาะมากจนแทบไม่มีใครรู้ว่าจุดนั้นอยู่ที่ไหนนักกีตวิทยารุ่นหลังศึกษาย้อนกลับไปพบว่าจุดเพาะพันธุ์ของมันกระจายตัวในร่องน้ำแข็งเก่าลึกเข้าไปในหุบเขาและพวกมันแทบไม่เคลื่อนตัวออกจากพื้นที่นั้นมากนักจนกระทั่งมนุษย์เริ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงดินแดนปี 1873 และ 1874 เกิดสภาพอากาศผิดปกติน้ำแข็งละลายเร็วผิดเวลาทำให้ตัวอ่อนจำนวนมากรอดชีวิตมากกว่าปกติในขณะเดียวกันพื้นที่ที่มนุษย์ไถเพื่อปลูกพืชเริ่มขยายเข้าไปใกล้เขตเพาะพันธุ์พืชผลที่เรียงเป็นแถวสวยงามทำให้พวกมันค้นพบทางหลวงอาหารที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนเราอยู่ดีๆก็เปิดบุฟเฟ่ขนาดใหญ่ให้สิ่งมีชีวิตที่ขยายพันธุ์เป็นล้านๆตัวในเวลาไม่กี่เดือนปี 1874 ผู้คนเริ่มสังเกตว่ามีฝูงตั๊กแตนขนาดใหญ่กว่าปกติปรากฏตัวเป็นหย่อมๆในแคนซัสและเนบราสกาแต่ชาวนาเชื่อว่ามันจะเหมือนทุกปีมากินแล้วก็ไปไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่มีใครคาดคิดว่าที่พวกเขาเห็นเป็นเพียงคลื่นแรกและคลื่นที่แท้จริงกำลังก่อตัวอยู่หลังเทือกเขาที่พวกเขามองไม่เห็นแต่ในฤดูร้อนปี 1875 โลกจะได้เห็นพลังของสิ่งมีชีวิตขนาดเท่าหัวนิ้วแม่มือที่สามารถทำให้ทั้งทวีปสั่นสะเทือนตอนนั้นท้องฟ้าใสจนเห็นขอบฟ้าเป็นเส้นตรงยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดวันหนึ่งในเดือนมิถุนายนชาวนาในอาคันซอริเวอร์วัลเลย์รายงานว่าเห็นก้อนเมฆประหลาดลอยอยู่ไกลๆมันไม่ใช่เมฆฝนเพราะสีของมันออกสีน้ำตาลคล้ายผืนดินและมันเคลื่อนตัวเร็วผิดปกตินักข่าวท้องถิ่นเขียนว่ามันคล้ายฝุ่นจากกองคาราวานม้าแต่บันทึกอื่นเขียนว่ามันเหมือนควันไฟความจริงคือไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรจนกระทั่งมันขยายใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นอีกจนบางคนคิดว่าท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเสียงแรกไม่ใช่เสียงปีกแต่เป็นเสียงสู้เบาๆเหมือนลมพัดผ่านทุ่งหญ้าแต่ภายในไม่กี่วินาทีเสียงนั้นกลายเป็นเสียงเหมือนเม็ดฝนขนาดใหญ่ตกลงหลังคาเสียงหนักจนผู้หญิงต้องยกมือปิดหูเด็กๆร้องไห้เพราะคิดว่าเป็นพายุลูกใหญ่กำลังมาถึงบางคนตะโกนให้รีบเก็บผ้าเก็บอาหารและรีบพาสัตว์เข้าโรงนาพวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญกับอะไรจนกระทั่งเม็ดฝนแรกตกลงบนดาดฟ้าแล้วเด้งกระดอนมันไม่ใช่น้ำแต่เป็นตัวอะไรบางอย่างที่กระพือปีกจนก้องไปทั่วตั๊กแตนตัวแรกตกลงบนเสื้อของเด็กชายคนหนึ่งเด็กพยายามปัดทิ้งแต่ไม่ทันเพราะอีก10 ตัวตามมาเกาะตามแขนและไหล่ราวกับรู้ว่าต้องไปทางไหนเสียงร้องของเด็กเริ่มทำให้ผู้ใหญ่เริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่พายุมันคือสิ่งมีชีวิตและเมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นอีกครั้งพวกเขาไม่เห็นท้องฟ้าแล้วเห็นเพียงกำแพงสีน้ำตาลทึบที่เคลื่อนตัวอย่างมีจังหวะเหมือนคลื่นทะเลที่ไม่มีวันสิ้นสุดสิ่งที่ตามมาคือการทำลายล้างในระดับที่มนุษย์ในยุคนั้นไม่เคยเชื่อว่าจะเป็นไปได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงตั๊กแตนกลืนกินทุกอย่างที่มีเนื้อพืชไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวสาลีถั่วหญ้าแห้งหรือแม้แต่ไม้บนประตูบ้านพวกมันเคี้ยวผ้าฝ้ายบนเสื้อที่ตากไว้กัดสีบนรั้วจนหลุดออกเป็นแผ่นบางบ้านเล่าว่ามันกินขนบนหลังม้าทำให้ม้าสะบัดหัวด้วยความหวาดกลัวและวิ่งเตลิดจนเจ้าของตามไม่ทัน
รายงานหนึ่งบอกว่าตั๊กแตนฝูงนี้กระจายตัวกว้างกว่า 3,000 กิโลเมตรและนักวิทยาศาสตร์คำนวณจำนวนได้มากกว่า 12 ล้านล้านตัวมากจนสามารถคลุมแผ่นดินใหญ่กว่ารัฐแคลิฟอร์เนียได้ทั้งรัฐพวกมันหนาแน่นจนเวลาเดินบนพื้นดินคุณจะได้ยินเสียงเหมือนเดินบนเมล็ดถั่วแห้งที่มีชีวิตหลายครอบครัวพยายามปิดประตูหน้าต่างแต่ตั๊กแตนจำนวนมหาศาลทำให้มันหาทางเข้ามาตามช่องว่างเล็กๆทุกช่องภายในบ้านเต็มไปด้วยเสียงกระพือและกลิ่นของแมลงที่บดขยี้กันเองบางคนต้องใช้ผ้าชุบน้ำปิดหน้าเด็กเพื่อไม่ให้มันบินเข้าปากหรือจมูกผู้หญิงบางคนเล่าว่าเพียงแค่เดิน10 ก้าวจากบ้านไปโรงนาตั๊กแตนก็เกาะผมจนแน่นเหมือนกับสวมหมวกที่ไม่ต้องการเมื่อมันจากไปเมืองทั้งเมืองก็เหมือนถูกปล้นไม่เหลืออะไรพืชผลทั้งฤดูกาลถูกกินหมดใน1 วันเมล็ดที่เก็บไว้สำหรับปลูกปีหน้าก็ถูกกัดจนทะลุถุงผ้าห่มที่ใช้ห่มวัวถูกกินจนเหลือแต่เส้นได้บางครอบครัวไม่มีแม้แต่ไม้ฟืนเพราะตั๊กแตนกัดสันไม้บางชนิดจนพรุนความเสียหายทางเศรษฐกิจประเมินไม่ได้แต่ความเสียหายทางมนุษย์เลวร้ายยิ่งกว่าในฤดูหนาวปีนั้นหลายรัฐมีเด็กเสียชีวิตจากความหิวและความหนาวเพราะไม่มีอาหารสำรองบันทึกของแม่คนหนึ่งเล่าว่าฉันต้องฝังลูกสาวในดินที่เต็มไปด้วยตัวอ่อนตั๊กแตนฉันปัดมันออกจากศพเธอครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พวกมันก็ยังคลานกลับมาเหมือนโลกกำลังบอกว่าเราต้องยอมรับชะตากรรมของเรารัฐบาลไม่มีระบบช่วยเหลือพอจะจัดการกับวิกฤตระดับนี้ผู้คนต้องอพยพออกจากเมืองมุ่งหน้าไปทางตะวันออกที่มีอาหารมากกว่าแต่หลายคนก็ล้มตายระหว่างทางเพราะไม่มีอะไรให้กินบางเมืองในแคนซัสและเนบราสกาถูกทิ้งร้างจนแทบไม่มีใครกลับมาอีกเลยหลังเหตุการณ์นั้นนักวิทยาศาสตร์เริ่มศึกษาอย่างจริงจังว่าทำไมตั๊กแตนถึงรวมตัวกันได้มหาศาลแบบนั้นพวกเขาค้นพบหลักฐานว่ามันอาจจะเกิดจากปัจจัย3 อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันโดยบังเอิญสภาพอากาศที่ทำให้ตัวอ่อนรอดชีวิตมากผิดปกติการขยายพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะเป็นอาหารและการรบกวนพื้นที่เพาะพันธุ์ที่ทำให้มันเคลื่อนตัวออกเป็นฝูงขนาดยักษ์เหมือนระเบิดเวลาที่ตั้งไว้หลายปีแล้วระเบิดในที่สุดแต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ลึกลับขึ้นอีกคือหลังปี 1875 จำนวนตั๊กแตนสายพันธุ์นี้เริ่มลดลงอย่างรวดเร็วอย่างอธิบายไม่ได้ภายในปี 1902 มันหายไปจากธรรมชาติหายแบบไม่มีร่องรอยเหลือเพียงซากแช่แข็งในธารน้ำแข็งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบในศตวรรษต่อมาสิ่งมีชีวิตที่เคยปกคลุมท้องฟ้ายาวหลายพันกิโลเมตรสูญพันธุ์ในเวลาไม่ถึง30 ปีทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามนุษย์ทำลายพื้นที่วางไข่โดยไม่รู้ตัวทำให้วงจรชีวิตของมันขาดตอนแต่ถึงวันนี้ก็ไม่มีใครหาคำตอบได้อย่างสมบูรณ์ว่าฝูงตั๊กแตนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หายไปได้อย่างไรแม้ฤดูร้อนปี 1875 จะถูกจดจำว่าเป็นวันที่ท้องฟ้าหายไปแต่ผลกระทบของมันลากยาวข้ามหลายปีและเปลี่ยนโครงสร้างสังคมอเมริกันมากกว่าที่ผู้คนจินตนาการทุกเมืองที่ถูกตั๊กแตนกัดกินไม่ได้สูญเสียแค่พืชผลแต่สูญเสียความเชื่อมั่นว่าพวกเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้บนผืนแผ่นดินใหม่นี้ความหวังที่เคยถูกหว่านลงในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่กลายเป็นความกลัวที่ไม่กล้าแม้แต่จะพูดออกมาดังๆสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากฝูงตั๊กแตนผ่านพ้นไปก็คือความเงียบที่หนักอึ้งที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้คนดินที่เคยเขียวเป็นพรมธรรมชาติกลับกลายเป็นสีน้ำตาลคล้ำเหมือนถูกเผาทั้งหมดผืนดินสั่นไหวด้วยเศษปีกแมลงที่ทับถมกันจนเดินแล้วเกิดเสียงกรอบแกรบเหมือนเหยียบซากใบไม้แห้งที่ยังมีชีวิตขณะที่ตัวอ่อนนับล้านกระจายอยู่ในรอยแตกของดินเหมือนขนมปังที่ถูกโรยเมล็ดงาความรู้สึกที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่ตอนที่ตั๊กแตนมากลืนกินทุกอย่างแต่เป็นตอนที่ทุกอย่างเงียบลงหลังจากนั้นผู้คนรู้ทันทีว่าความเสียหายที่ตามมาจะไม่ใช่เรื่องของวันนี้แต่เป็นเรื่องของฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงเพราะพืชผลถูกทำลายจนหมดไม่มีอาหารไม่มีเมล็ดปลูกไม่มีฟืนไม่มีฟางไม่มีแม้แต่หญ้าให้ปศุสัตว์กินเมืองที่เคยมีเสียงเด็กวิ่งเล่นกลายเป็นเมืองที่เงียบราวกับบ้านผีสิงยามพระอาทิตย์ตกรัฐบาลท้องถิ่นในยุคนั้นไม่มีเงินไม่มีเสบียงไม่มีระบบโลจิสติกเพียงพอการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่งยังต้องพึ่งรถม้าหรือเกวียนชาวบ้านบางคนต้องเดินเท้ากว่า40 ไมล์
เพื่อไปขอข้าวเพียงถุงเดียวจากเขตที่ยังไม่ถูกโจมตีบ่อยครั้งพวกเขากลับมาช้าเกินไปเพราะความหิวทำให้ร่างกายทรุดระหว่างทางในหลายเมืองโรงนาเก่ากลายเป็นที่พักพิงชั่วคราวของครอบครัวหลายสิบครอบครัวที่สูญเสียบ้านไปเพราะตะกแตนกัดไม้จนผุเป็นรูฝนรั่วสิ่งที่คนในยุคนั้นเผชิญไม่ใช่แค่ความหิวแต่เป็นสิ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าความสิ้นหวังเชิงระบบนั่นคือความรู้สึกว่าไม่มีเส้นทางไหนพาไปสู่อนาคตได้อีกแม้แต่ผู้ที่มีเงินสำรองก็ไม่สามารถซื้ออาหารได้เพราะไม่มีร้านไหนมีขายทุกอย่างหมดตั้งแต่วันแรกที่ตั๊กแตนจากไปหลายครอบครัวต้องฆ่าปศุสัตว์ของตัวเองไม่ใช่เพื่อกินแต่เพื่อไม่ให้สัตว์ต้องอดตายอย่างทรมานแต่สิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นคือโรคภัยที่ตามมาซากตั๊กแตนจำนวนมหาศาลเน่าในไม่กี่วันทำให้เกิดกลิ่นเหม็นตลบอบอวนและดึงดูดสัตว์ต่างๆเข้ามาใกล้ผู้คนในบางเมืองเกิดโรคระบาดเพราะบ้านเรือนเต็มไปด้วยตัวอ่อนที่หาทางเข้าไปซ่อนในช่องไม้บันทึกหนึ่งเล่าว่าเราไม่กล้าจะเข้านอนเพราะกลัวว่ามันจะคานเข้าไปในปากหรือจมูกของลูกตอนนอนหลับความกลัวนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเพราะในบางเมืองมีรายงานว่าเด็กบางคนมีอาการติดเชื้อจากการเผลอกลืนตัวอ่อนเข้าไปจากตอนดื่มน้ำจากแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนเมื่อสภาพความเป็นอยู่เลวร้ายลงผู้คนเริ่มอพยพครั้งใหญ่มีครอบครัวหลายครอบครัวที่ต้องเดินทางไปยังโคโลราโดมิสซูรีหรือไปไกลถึงอิลลินอยส์เพื่อหาอาหารบางคนเดินทางข้ามรัฐด้วยเท้าเพราะไม่มีม้าเหลือให้ขี่ต่อไปการเดินทางนี้กลายเป็นขบวนคนสิ้นหวังที่ไม่ต่างจากผู้อพยพหนีสงครามท่ามกลางความสิ้นหวังมีนักวิทยาศาสตร์เพียงไม่กี่คนที่พยายามทำความเข้าใจเหตุการณ์พิเศษนี้อย่างเช่นชาววาเลนไทน์ไลลี่นักกีตวิทยาชื่อดังในเวลานั้นเขาเริ่มศึกษาตั๊กแตนอย่างจริงจังหลังเหตุการณ์ปี 1875 เขาเดินทางไปตามรัฐต่างๆเก็บตัวอย่างตัวอ่อนเก็บปีกเก็บดินจากพื้นที่เพาะพันธุ์เพื่อหาคำตอบว่าทำไมมันถึงจำนวนมากผิดปกติและทำไมมันทำลายล้างได้อย่างรุนแรงขนาดนั้นสิ่งที่ไลลี่ค้นพบก็คือวงจรชีวิตของมันมีความเปราะบางอย่างน่าตกใจตัวอ่อนของมันต้องอาศัยความเย็นเฉพาะระดับหนึ่งในฤดูหนาวต้องได้รับความชื้นจากหิมะละลายในฤดูใบไม้ผลิในปริมาณพอดีและต้องมีพืชพันธุ์ในระดับที่เหมาะสมเพื่อให้ฝูงอยู่รอดถ้าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งผิดไปเพียงนิดเดียวประชากรของมันอาจจะลดลงอย่างรุนแรงแต่ถ้าปัจจัยทั้งหมดเข้ากันพอดีอย่างที่เกิดขึ้นในปี 1875 มันจะเกิดฝูงใหญ่กว่าที่มนุษย์เคยเห็นในประวัติศาสตร์สภาพแวดล้อมที่มนุษย์เข้าไปสร้างทุ่งข้าวโพดกว้างใหญ่เป็นพันเอเคอร์ทำให้ฝูงตั๊กแตนที่กำลังขยายตัวมีอาหารไม่จำกัดเหมือนตั้งโต๊ะเลี้ยงสัตว์นับแสนล้านโดยไม่รู้ตัวและเมื่อมนุษย์เข้าไปไถพื้นที่ดินใกล้เชิงเขาพื้นที่วางไข่ของมันก็ถูกรบกวนจนฝูงจำนวนมากตื่นขึ้นพร้อมกันเหมือนระเบิดเวลาแต่ภายหลังการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก็ทำลายรังเพาะพันธุ์เหล่านั้นอย่างถาวรเหมือนกันคนเริ่มสร้างค่ายสร้างโรงนาสร้างเมืองเล็กๆบนพื้นที่ที่เคยเป็นจุดวางไข่ทำให้ประชากรตั๊กแตนลดลงจากล้านตัวเหลือเพียงเศษเสี้ยวของอดีตและในเวลาต่อมาพวกมันก็หายจากธรรมชาติราวกับไม่เคยมีอยู่แต่ไม่ว่าจะสาเหตุใดผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ปี 1875 ไม่มีวันลืมภาพท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นปีกสีน้ำตาลทึบในเวลาไม่กี่นาทีไม่มีวันลืมเสียงปีกที่ทำให้พื้นไม้สั่นสะเทือนหรือความเงียบในคืนแรกที่ทุกคนรู้ว่าพวกเขาอาจไม่รอดอยู่จนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเหตุการณ์ปี 1875 ไม่ได้สอนว่าธรรมชาติโหดร้ายแต่มันสอนว่ามนุษย์ไม่เคยเป็นผู้ควบคุมมันเลยแม้สิ่งที่ทำให้ท้องฟ้าหายไปจะมีปีกเล็กกว่าฝ่ามือก็ตาม